แปลงไปทุกวันด้วยแสงตะวันหนึ่งเดียวที่บนฟ้าไกลส่องแสงสว่างอยู่เหนือสิ่งใดอยากเป็นดังตะวันที่ใครๆจ้องมองแค่อยากให้รู้เอาไว้ว่าตอนที่นายไปเป็นขี้ข้ารับใช้น้าเขยเขาเนี่ยมันก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับหลานสาวเขาแล้วแล้วไงตอนนี้ดูสารรูปดิมันคู่ควรเหรอที่จะไปยุ่งกับคุณธนิกาพี่โสกลับมาแล้วเฮ้ยแล้วนี่ใครสั่งซื้อของอะไรมากมายขนาดนี้วะเนี่ยฮะอ๋อผมเองแหละพี่พอดี work from home ครับก็เลยต้องจัดเต็มอุปกรณ์สักหน่อยแล้วมันจำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนี้เลยหรือไงวะทำไมไม่เลือกเอาเฉพาะที่มันจำเป็นต้องใช้ก่อนนะมันก็จำเป็นหมดนะพี่นี่พี่โสเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมก็ซื้อของผมปกตินะเมื่อก่อนพี่ไม่เห็นสนใจเลยสนเว้ยแค่ไม่พูดแค่นั้นเองเพราะฉันคิดว่าแกเนี่ยจะคิดได้แล้วพี่มายุ่งอะไรกับผมอะเงินที่ผมซื้อก็เงินของแม่ไม่ได้ขอพี่พิเศษซะหน่อยเหรอแล้วแกไม่คิดหรอว่าเงินที่แม่ให้แกเนี่ยเงินที่มาจากใครอะไรกันลูกเถียงอะไรกันฮะแม่ดูสิพี่โสไม่รู้เป็นอะไรมาอยู่ดีมาด่าผมเปล่าแบบเนี้ยงงหมดแล้วไม่ต้องมางงเลยวันหาแต่เรื่องใช้เงินไม่รู้จักช่วยกันประหยัดบ้างโสแม่ว่าพอเธอพูดแค่นี้น้องก็เข้าใจแล้วก็อย่างนี้ไงแม่ก็คอยให้ท้ายสลายแบบนี้มันถึงไม่รู้จักโตสักทีเนี่ยแมวน้ำมาให้ลูกขอบคุณครับแม่ครับโสงานท่านประหลัดคืนนี้มีคนไปเยอะไหมลูกก็ประมาณหนึ่งครับแม่ครับเหมือนทุกคืนแหละครับเหรอโสเจ้าสลาเขาเคยบอกแม่นะว่าเขากำลังพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่เพราะเขาอยากให้โสภูมิใจในตัวเขาอะน้องรักหนูมากนะลูกแม่เองแม่ก็รักแล้วก็ภูมิใจในตัวโสมากเพราะว่าถ้าไม่มีโสพวกเราก็คงไม่ได้อยู่ดีกินดีเหมือนคนอื่นเขาแบบนี้ครับขอโทษนะครับแม่ช่วงนี้ผมคงเครียดไปหน่อยครับโสถ้ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเราต้องกลับไปอยู่บ้านที่เล็กลงกว่านี้ต้องกลับไปลำบากกันมากกว่านี้แม่ว่ามันก็โอเคนะไม่ได้แล้วครับแม่นี่เรามาไกลขนาดนี้แล้วผมจะไม่ยอมให้แม่กับน้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกครับแต่ตอนนี้ลูกไม่มีท่านประหลัดแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วแม่ไม่อยากให้โสต้องเหนื่อยต้องเครียดไปมากกว่านี้ลูกแม่
แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ ถึงยังไงเนี่ย ผมก็จะไม่ยอมให้แม่กับเจ้าสลาเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้วนะเราต้องไปอีกไกลครับแม่ แต่ว่าโทษนะครับว่าไงพี่สมปองได้ครับครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปคนของบ้านท่านประหลัดโทรมาบอกว่ามีเรื่องให้ผมรีบไปจัดการงั้นคืนนี้เดี๋ยวผมค้างที่นู่นนะครับแม่ต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอลูก ครับ แม่นึกว่าโสจะได้พักผ่อนซะอีก ขอโทษนะแม่นะแม่รีบนอนนะครับขอบคุณนะที่คุณไม่เคยปล่อยมือผมตลอด20 กว่าปีอะผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้พูดคำนี้กับคุณนานแค่ไหนแล้วแต่ผมอยากให้คุณรู้นะว่าผมรักคุณนะงานใหญ่รอเราอยู่อีกเพียบเลยครับ โปรเจกต์ของเราผ่านแล้วใช่ไหม ใช่ครับท่าน ทุกอย่างที่เราเสนอไปไม่ถูกแก้ไขใดๆเลยครับนี่คุณวิอยู่ไหน คุณวิอยู่ในห้องรับแขกค่ะ คุณวิยาคุณวิยาคุณวิครับไม่ผมคุณวิปล่อยครับยังคุณวิครับอย่าครับ พี่โสกลับอีกทำไมอ่ะ แกโทรไปตามโสมาเหรอ ฉันไม่ได้สั่งฉันละแย่ทั้งนะออกไปเลย ฉันไล่แกออกไป คุณวิครับพอได้แล้วครับคุณวิใจเย็นครับเก็บแก้วที่แต่แล้วก็ไปพักผ่อนไป ค่ะค่ะได้ค่ะ โสทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้ทำไมคุณแม่ใจร้ายคุณแม่ทิ้งฉันไปอะโสทำไมคุณแม่ใจร้าย วิเดี๋ยวคุณวินั่งก่อนนะครับ ทำไม ใจเย็นครับ ผมเชื่อว่าท่านประหลัดเนี่ยคงไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ แต่บางอย่างเราก็ควบคุมมันไม่ได้นะครับ ฉันโคตรเกลียดสายตา แล้วก็รอยยิ้มของอีมนุษย์พวกนั้นน่ะมันทำเป็นสงสารฉัน แต่มันถือมีดมีคนละเล่มพอฉันเผลอนะมันก็แทงฉันซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำ วิแต่เย็นๆนะ ตั้งสติให้ดีนะครับนะคุณบิ๊กไปไหนครับเนี่ย ตั้งแต่กลับมาก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องป่านนี้หลับไปแล้วมั้ง ครับ คุณวิต้องนึกถึงคุณบิ๊กให้มากๆนะครับคุณวิไปพักผ่อนนะครับวินอนน้อยมาหลายวันแล้ว ฉันทนไม่ได้โสฉันทนไม่ได้อะฉันมองไปทางไหน ฉันได้ยินแต่เสียง เห็นแต่ภาพของคุณแม่เต็มไปหมด มันชัดยิ่งกว่าตอนเขามีชีวิตอยู่ซะอีกอะโสฉันทนไม่ได้ ผมก็รู้สึกครับว่าท่านประหลัดยังอยู่กับพวกเรา
แต่ถ้าท่านประหลัดมองลงมาแล้ว เห็นคุณวิเป็นแบบนี้ท่านก็คงไม่มีความสุขครับ คุณวิเข้มแข็งนะครับเพราะคุณวิยังต้องดูแลคุณวิแทนท่านด้วย โซแต่โซอย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมโซอยู่กับฉันจนกว่าฉันจะหลับได้ไหมโซได้ไหม ได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เรียบร้อยค่ะคุณโส ขอบคุณมากนะครับ ค่ะ คุณแม่หลับไปแล้วใช่ไหมครับ พี่โส ครับ พี่โสครับ เวลาคุณพ่อทำงานท่านเป็นยังไงบ้างล่ะครับ คุณพ่อคุณบิ๊กเหรอครับ คุณพ่อคุณบิ๊กท่านเป็นคนที่มีอุดมการณ์แล้วก็เป็นคนที่มีจุดยืนที่มั่นคงมากนะครับและเวลาที่ท่านตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ย ท่านจะมีความเชื่อมั่นมากๆว่ามันเป็นไปได้ ทั้งที่คนอื่นเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง แต่พอเราได้ไปทำตามแล้วเนี่ย เราถึงจะรู้ว่ามันเป็นไปได้ คุณพ่อก็ไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวเลยสิครับ ไม่เลยครับคุณบิ๊ก คุณพ่อคุณบิ๊กไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ คุณบิ๊กต้องภูมิใจในตัวคุณพ่อมากๆนะครับ พี่โสครับ ครับ ไม่มีคุณพ่อแล้ว บ้านเราจะเป็นยังไงต่อล่ะครับ บิ๊กเห็นคุณแม่แล้ว บิ๊กไม่สบายใจเลยครับ เป็นห่วงคุณแม่ครับบิ๊กไม่อยากกลับไปเรียนแล้ว แต่ยังโชคดีนะครับ ที่คุณแม่มีพี่โสอยู่ ลาก่อนนะคะคุณแม่ ท่านครับ หลับให้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะดูแลทุกอย่างแทนท่านเอง แกเหนื่อยมากไหมที่ต้องทำทุกอย่างให้ฉันแบบเนี้ย ผมยินดีและเต็มใจมากครับ ตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ ผมยังไม่เคยเจอหน้าพ่อแท้ๆของผมเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าจะมีผู้ชายสักคนหนึ่งที่ผมรักและเคารพเหมือนพ่อของผมจริงๆ ก็มีท่านประหลัดนี่แหละครับ ขอบ
อบใจมากนายลูกชาย พ่อครับลาก่อนนะครับพ่อ บิ๊กกลับไปตั้งใจเรียนเถอะนะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น แม่จะเข้มแข็งและดูแลตัวเองให้ดีที่สุด และแม่จะพยายามทำทุกอย่างให้ครอบครัวของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ถึงแม้จะไม่มีคุณพ่อ คุณวิแน่ใจนะครับว่าคุณวิอยู่คนเดียวได้ ได้สิ ฉันต้องอยู่ให้ได้ ตอนนี้ตาบิ๊กก็กลับไปแล้ว ฉันก็ต้องตั้งสติให้ได้ ครับ ถ้าคุณวิมีอะไร คุณวิโทรหาผมได้ตลอดเลยนะครับ ผมยังเป็นทีมเดียวกับคุณวิอยู่นะครับ จริงสินะ เราเป็นทีมเดียวกัน โสคิดว่าฉันจะทำเหมือนตอนที่คุณเวทยังมีชีวิตอยู่ได้ไหม ได้สิครับ คุณวิเป็นนักสู้ที่เก่งมาโดยตลอดนะครับ ไม่มีอะไรที่คุณวิทำและคุณวิทำไม่ได้ครับ ขอบใจมากเลยนะโสสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าฉันแข็งแรงขึ้นเมื่อไหร่ฉันสัญญาว่าจะพาโสไปต่อด้วยกันให้ได้ ครับคุณวิเราจะไปด้วยกันครับ ผมลานะครับ นี่เกิดอะไรขึ้นครับท่านรอง ออกไปก่อนไป ผมจะถือว่าคุณเนี่ยยังไม่ชินกับตำแหน่งใหม่ของผมก็แล้วกันนะสารวัตรตอนเนี้ยผมเป็นรักษาการปลัดกระทรวงไม่ใช่ท่านรองอย่างที่คุณเรียก แต่อีกไม่นานจดหมายแต่งตั้งปลัดกระทรวงคนใหม่ก็คงจะมาถึง คุณจะซ้อมเรียกผมว่าท่านปลัดวุฒิไปก่อนเนี่ยผมก็ไม่ว่าอะไรนะ แล้วจะเอาข้าวของท่านปลัดเวทไปไว้ไหนครับ ของเก่าที่มันหมดวาระหมดอายุแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปไว้ที่อื่นสิจะมาวางเกะกะให้มันรกสายตาทำไมเล่าแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะผมไม่ได้ไปทิ้งหรอกผมแค่เอาไปเก็บไว้กับพวกคฤหัสถ์ชำรุดที่รอจำหน่ายก็เท่านั้นเองส่วนตัวของท่านปลัดเวทเนี่ยนะผมให้คนติดต่อคุณวิทูลไปแล้วสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้ามารับได้เลยนี่คุณมาก็พอดีเลยนะคุณจะได้ไปขนของออกจากห้องเลขาให้มันทีเดียวกันเลย ขนของออกจากห้องของผมนะครับ ห้องทำงานเลขานุการของปลัดกระทรวงต่างหากแล้วสรวรรณผมจะให้เลขาของผมเข้าไปนั่งแทน คุณเข้าใจนะ ระบบราชการมันก็อย่างนี้นั่นแหละเก่าไปใหม่มาเป็นเรื่องปกติ ส่วนโต๊ะทำงานใหม่ของคุณเนี่ยผมกำลังหาที่เหมาะให้อยู่ ตอนนี้คุณก็ไปนั่งที่หน้าห้องน้ำชายไปก่อนก็แล้วกันนะ มันจะไม่มากไปหน่อยแล้วครับ ท่านรักษาการ
มากไปสำหรับหมาที่มันคอยกัดผมอยู่ตลอดอย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันน้อยไปด้วยซ้ำนี่ผมจะบอกอะไรให้นะ ความจริงคุณเนี่ยควรที่ต้องขอบคุณผมมากกว่า ที่ผมไม่เอาคุณออก แต่ผมจะทำให้คุณเนี่ยนะนั่งนอนไปทั้งวัน คุณจะไม่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย พอสิ้นเดือน คุณก็รับเงินเดือนไปเต็มๆเป็นไง งานคุณมันโคตรสบายเลยสรวัตร นี่ท่านตั้งใจแขวนผมไว้ลอยๆใช่ไหมครับ ฮะคุณโกรธผมเหรอผมว่าคนที่คุณควรจะโกรธเนี่ยไม่ใช่ผมนะมันควรจะเป็นคุณมากกว่า ผมเคยหยิบยื่นโอกาสให้คุณแล้ว แต่คุณมันโง่เอง ที่โยนความหวังดีของผมทิ้งไป ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าถ้าผมมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ยหมาตัวไหนที่มันเคยขวางผมไว้เนี่ยผมไม่เอาไว้แกต่อให้เรียบร้อยเลยนะนี่ค่ะ ขอบคุณครับ อย่าคิดมากเลยนะคะ ฉันว่าคุณน่าจะเอาเวลาเนี้ยเฟดตัวเองออกมาจากคนพวกนั้นน่าจะดีกว่า ถึงผมไม่เฟดออกมา คนพวกนั้นเขาก็จับผมโยนออกมาอยู่ดีแหละครับ แล้วคุณจะทนอยู่ต่อไปอีกทำไมคะ หรือคุณจะรอวันที่คุณได้ขึ้นตำแหน่งสูงๆอีก แล้วพอคุณได้ขึ้น คุณก็เขี่ยพวกนั้นลง แล้วพอผ่านไปพอพวกนั้นได้ขึ้น พวกนั้นก็เขี่ยคุณลงมาอีก วนเวียนอยู่แบบนี้ไม่จบไม่สิ้นงั้นเหรอคะ นอกจากว่าผมจะมีผู้สนับสนุนที่มีบารมีมากพอ จนไม่มีใครสามารถเกี่ยวได้อีก คุณคิดว่าคุณมีความสุขกับวงจรอุบาทแบบนี้จริงๆเหรอคะ ทั้งที่แค่คุณเดินออกมา ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากกว่านี้นะคะ มันอยู่ที่ว่าใครมองความสุขในรูปแบบของตัวเองยังไงมากกว่าในความสุขของผมก็คือการที่เราไม่ต้องกลับไปใช้ชีวิตจนแบบเดิมอีก มีงานมีเงินมากพอที่จะทำให้แม่แล้วก็น้องมีความสุข ดูเหมือนว่าคุณจะวนอยู่กับเรื่องงาน เรื่องจนเรื่องรวย คุณไม่คิดบ้างเหรอคะว่าคนเรายังมีความสุขในรูปแบบอื่นๆตั้งเยอะ ก็คุณไม่เคยจนนี่ครับคุณถึงไม่เข้าใจอะเอาจริงๆนะครับในการที่ผมต้องไปให้ไกลที่สุดสูงที่สุดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้าผมรักใครแล้ว ผมก็อยากทำให้คนคนนั้นภูมิใจในตัวผม คุณอยากให้คนที่คุณรักภูมิใจในความเป็นคนรวย หรือความเป็นคนดีล่ะคะ คือมันยังมีคำพูดสวยๆตั้งเยอะนะครับเวลาที่คนเราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตท้ายที่สุดแล้วในสังคมของเราไอ้ความจนความรวยเนี่ยมันก็ยังเป็นเครื่องที่ใช้วัดค่าความเป็นคนอยู่ดี ดูเหมือนว่าคุณกับฉันเนี่ยเราจะมีความเชื่อที่ต่างกันมากเลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อ ผมจะทำให้คุณเห็นว่าสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจในตัวผมมากกว่านี้ ฉันว่าวันนี้ฉันก็เข้าใจคุณดีมากแล้วล่ะค่ะ สักวันหนึ่งผมจะไปถึงจุดนั้น จุดที่ผมเคยอยู่
แล้วผมจะต้องไปให้ไกลกว่าเดิมให้ได้ งั้นฉันก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคะ แล้วคุณจะเป็นกำลังใจให้ผมไหมในวันที่ผมไปถึงจุดนั้น ผมก็อยากมีใครสักคนที่เป็นกำลังใจให้ผมบ้าง ดูเหมือนว่าความสุขของคุณกับฉันมันคนละทางกันนะคะ มันคงยากนะคะ ที่เส้นทางของเรามันจะมาเจอกัน สักวันหนึ่งผมจะไปถึงจุดนั้น จุดที่ผมเคยอยู่ แล้วผมจะต้องไปให้ไกลกว่าเดิมให้ได้ ถ้าอย่างนั้นผมว่ารุ่นนี้น่าจะเหมาะกับคุณอามากกว่านะครับเชิญคุณอาดูได้เลยครับ อันนี้เนี่ยเป็นรถสำหรับครอบครัวเลยนะครับ แถมประหยัดพลังงานรักษาสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็ใหญ่มาก บวกกับช่วงล่างแน่นมากๆครับ คันนี้ดูเข้าท่าดีนะ คันที่ผ่านมามันดูทรงแปลกๆ แม่ว่าไง เอาที่พ่อชอบดีกว่า ก็พ่อเป็นคนขับเองเนี่ย ใช่แล้วครับคุณวจีราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะ ค่ะ แต่ที่กลับมาพอดีมาดูคันนี้ซิโอเคไหม ไหนคะ พ่อเลือกคันไหนไว้บ้าง คันนี้ลูก อืม คุณธนิกาดูเหนื่อยๆนะครับ นิดหน่อยค่ะ สวยดีนะคะพ่อ ดูเข้ากับพ่อดี ถ้าคุณอาชอบนะครับ เดี๋ยวผมรีบให้เด็กเนี่ยเอารถตัวจริงมาให้ดูเลยครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ได้ลองขับสักหน่อยก็น่าจะดีนะแม่นะ พ่อลูกก็ดูกันไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปเตรียมอาหารก่อน เชิญคุณอัยยาลาอยู่ทานด้วยกันนะคะ อุตส่าห์มาช่วยดูแลทุกอย่างเลย ขอบคุณมากครับ พ่อชอบไหมคะ มันเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วย คุณคิดว่าคุณมีความสุขกับวงจรอุบาทแบบนี้จริงๆเหรอคะ ทั้งที่แค่คุณเดินออกมา ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากกว่านี้นะคะ แค่อยากให้รู้เอาไว้ว่าตอนที่นายไปเป็นขี้ข้ารับใช้น้าเขยเขาเนี่ย มันก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับหลานสาวเขาแล้ว แล้วไงตอนนี้ ดูสารรูปดิ มันคู่ควรเหรอที่จะไปยุ่งกับคุณธนิกา ดูเหมือนว่าความสุขของคุณกับฉันมันคนละทางกันนะคะ มันคงยากนะคะ ที่เส้นทางของเรามันจะมาเจอกัน โสแม่ว่าช่วงเนี้ยโสพอจะมีเวลาว่างอยู่บ้านแม่อยากให้โสชวนหนูทันทีกับหนูพัตรามากินข้าวที่บ้านเรา แม่ชอบหนูสองคนนั่นแม่ว่าเขาน่ารักดีลูก ผมก็อยากดีกว่าครับแม่ ผมหมายถึงว่า คุณทันทีกับเพื่อนเขาคงไม่มีเวลาว่างมากินข้าวบ้านเราหรอกครับก็แม่มีอะไรก็ไปทำก่อนนะครับ ผมขอนั่งตรงนี้สักแป๊บนึง จ้ะเดี๋ยวแม่ไปทำกับแก้มพี่โสนะ ผ
ครับคุณพิทู โส มีอะไรเหรอครับ ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้อะฉันอยู่คนเดียวไม่ได้อะโสช่วยฉันด้วยนะ คุณพิทูครับใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวผมรีบไปนะครับ แม่ครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปบ้านคุณวิก่อนนะครับ แล้วโสจะกลับมานอนบ้านใช่ไหม อะไรนะครับแม่ ตอนนี้ท่านแม่ก็เสียไปแล้วโสจะไปนอนค้างบ้านนู้นแบบนี้เนี่ยแม่ว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะลูก แม่ครับ อย่าไปคิดอะไรขนาดนั้นสิครับแม่ คุณวิเนี่ยเขากำลังเสียใจเรื่องท่านประหลัดนะครับ แล้วผมเองก็เป็นคนสนิทของเขาทั้งสองคน แล้วถ้าคุณวิไม่เรียกผมแล้วจะเรียกใครครับ คนอื่นเขาไม่มารู้มาเห็นแบบที่เรารู้นี่ลูก เดี๋ยวครับแม่ ไปก่อนนะครับ แม่จะรอโสนะ คุณธนิกากดอะไรผมหรือเปล่าครับ ก็ไม่เลยค่ะ แล้วทำไมต้องคอยหลบหน้าผมตลอดเวลาเลยครับ ฉันคิดว่าการที่เรามีระยะห่างกันไว้บ้าง มันน่าจะทำให้ทั้งฝั่งคุณ แล้วก็ทางบริษัทของฉันทำงานกันได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นนะคะ เพราะคุณส่วนใหญ่ของผมเหรอครับ คุณธนิกาถึงได้เป็นแบบนี้ คุณธนิกาครับ ท่านคือผู้มีอุปการะคุณของผมนะครับ และท่านก็ยังเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโชว์รูมผมด้วย ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ ผมไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับท่าน นอกจากว่าท่านคือผู้มีพระคุณ และก็เป็นแม่ของเพื่อนสนิทของผม แต่ผมก็ยอมรับนะครับว่าบางทีผมก็แอบคิดเหมือนกัน ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ท่านอาจจะคิดอะไรกับผมบ้าง แต่ท่านไม่เคยล้ำเส้นนะครับ คุณไอราคะ ฉันคิดว่าเรื่องเนี้ย คุณไม่จำเป็นต้องบอกฉันก็ได้นะคะ จำเป็นสิครับ มาแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจที่ผมมีกับคุณธนิกาไงครับ ที่ผ่านมาผมโดนคนสงสัยเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่ผมก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาอธิบายอะไร เพราะว่าคนเหล่านั้นมันไม่ได้จำเป็นอะไรกับชีวิตของผม แต่สำหรับคุณธนิกา ผมจำเป็นต้องบอกครับ คุณธนิกาครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนด้วยขาสองข้างของผม แบบไม่ต้องพึ่งพาใคร แต่ผมอยากจะขอโอกาสจากคุณธนิกาสักครั้งรอให้ผมได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม แม้ว่าในอนาคตมันอาจจะพัฒนาไปไม่ได้ไกลแบบที่ผมหวังไว้ ผมขอแค่ได้เป็นเพื่อนกับคุณธนิกาก็พอแล้วนะครับ คุณวิเป็นยังไงบ้างครับ โสฉันขอโทษนะโสขอโทษที่ต้องตามมาฉันอยู่ไม่ได้จริงๆนะโส ไม่เป็นไรครับ ให้ผมดื่มเป็นเพื่อนไหมครับ ถ้าอยากดื่มก็เอาสิ ครับนั่งก่อนนะครับ
นอนไม่หลับเลยลูก ค่ะพ่อ พอดีหนูมีเรื่องให้คิดนิดหน่อยอะค่ะ มีอะไรอยากจะเล่าให้พ่อฟังไหม ถึงเรื่องบางเรื่องเนี่ยพ่อให้คำแนะนำไม่ได้นะ แต่เพราะว่าพ่อสามารถเป็นผู้รับฟังที่ดีได้ คือหนูแค่กำลังสงสัยนะคะพ่อว่าทำไมคนสองคนที่มีเส้นทางชีวิตมาคล้ายๆกัน เคยเลือกเดินในทางที่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นมาเหมือนกัน แต่ทำไมบางคนเลือกที่จะไม่แก้ไขตัวเองทั้งที่มีโอกาส แต่การหลงทางครั้งที่สองในชีวิตของฉัน แต่การอกหักตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นอีกครั้งในชีวิตของผมครับ ในขณะที่อีกคนกลับขอโอกาสที่จะแก้ไขตัวเอง สองเราจะต้องสู้ไปด้วยกัน สู้กับคุณบิ๊ก อืม สู้ครับ แด่ชีวิตใหม่ของเราทั้งสองคน เติมอีกไหมครับ โถนี่ ฉันว่าพอแล้วล่ะโสมเมามากแล้วนะ ทางที่นี่แหละนะ คืนนี้ไม่ต้องกลับหรอก อันตรายเปล่า ครับในหัวผมตอนนี้มัน หมุนติ้ว ๆ แน่นอนสิ คนไม่เคยดื่มอย่างโสแล้วมาท้าแข่งดื่มกับฉันเนี่ย มันก็ต้องเมาอยู่แล้ว โอ้ย งั้นเดี๋ยว ฉันไปเอาผ้ามาเช็ดหน้าให้โสดีกว่า ขอบคุณครับ คุณบิ๊กครับ ขอบใจนะ ไหวไหมครับ ขอบใจนะ ดี ไว้เถอะพ่อ ฉันเมามากแล้วอะไปนอนกันดีกว่า ทำไมครับ คนอย่างผมเนี่ยมันน่ารังเกียจมากแล้วเหรอครับ
อ่ะ ไม่ชอบเหรอหืม มีข่าวดีอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมวันนี้ไอดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย แล้วช่วงนี้ไอก็ดูเป็นเด็กดีเป็นพิเศษด้วย ผมก็แค่รู้สึกว่าชีวิตของผมในช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดเลย แต่ชีวิตไอก็ปกติไม่ใช่เหรอ ใครบอกชีวิตผมมันไม่ปกติตั้งแต่ผมมีคุณมันพิเศษขึ้นกว่าเดิมต่างหาก ถึงฉันไม่ค่อยชอบกินขนมหวานนะ แต่ฉันคงเป็นเบาหวานตายสักวันเพราะคำพูดไอ เนี่ยคุณเนี่ยก็ชอบหาผมพูดคำหวานไปเรื่อยที่ผมมีความสุขเนี่ยก็เพราะว่าคู่แข่งของผมมันแพ้ภัยตัวเอง ต่อไปนี้เวลาผมทำอะไร มันก็จะตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ แล้วต่อไปนะ มันจะทะลุเป้าหมายไปเรื่อยๆด้วย อย่างนี้นี่เองอะดีใจด้วยนะ ขอบคุณนะครับ ที่ชีวิตผมมีความสุขมาก ก็เพราะว่าคุณนะ ที่คุณไว้ใจผม แล้วก็เชื่อใจว่าผมจะทำงานนี้ได้ผมสัญญานะผมจะทำให้ชีวิตของเราสองคนดีขึ้น แล้วผมจะบอกคุณไว้ตรงนี้เลย ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหนื่อยกับปัญหาที่ผมสร้างขึ้นเลย ไว้ใจอัยราคนนี้ได้เลยครับ
พื่อฝันที่มันไม่จริง จบแล้วทุกอย่างหมดแล้วทุกสิ่ง มีเพียงความมืดดำมื